膝盖那吼，这ขาเนี่ยท็อปเลยนะอักยับโดยเชียเชียนั่นก็คือถ้าเด็กสุดต้มทีนะกินปุยปุยเจ้าคุณนะกินอย่างคุณสุดแล้วค่ะก็เพียงเอาขวดนะตัวน้องสมุทรตัว
哦。这个不来讲，因为有個門咧，個仔公呢個打個門咧，嘛打下聲嚟嘛。後來咁等於呢啲白豬腳都呢個呢隻咧，即係多啲嚟。这吼爱先煮的，这要真空吼。啊，若讲爱先煮的，这豆粉吼较慢冷。这有串汤过吼，较无迄个臭青味，啊嘛袂臭酸。啊，你若无安尼吼，无炸过会臭酸。